สัญญาณเริ่มต้นของคนท็อกซิกนะครับผู้ชายปกติเขายังแบบยังมีเชิงต้องดูว่าคุณเป็นใครอะไรยังไงแต่ถ้าพวกบอกมีอาการแบบนี้นะบอกรักมากบอกคิดถึงมากไปหนักช่วงแรกทำอะไรแบบนี้นะมีแนวโน้มว่าจะท็อกซิกสูงอย่านึกว่าคุณกำลังไปเจอเจ้าชายในฝันนะ2นะคุณดูอารมณ์เขาให้ดีๆเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ไปแล้วคุณรู้สึกว่าอารมณ์เขาปี๊ดขึ้นเกินเหตุนะคะแล้วก็เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะเกินเบอร์ว่างั้นเถอะคุณต้องรีบเพ่นนะครับคุณอาจจะเสียดายผู้เจ้าชายในฝันที่เปย์ฉันในช่วงแรกกำลังโผล่มาซ่อมมันได้ไหมไม่มีทางนะครับยิ่งถ้าเกิดว่ายิ่งอยู่ไปเขายิ่งควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เดี๋ยวโศกนาฏกรรมจะตามมาและในพวกนี้เป็นสันดานของคนท็อกซิกนะเตรียมเพ่นให้ดีอย่าไปหลงกลกับคนพวกนี้